สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา DIY แฟลชเฟิร์มแวร์ Touch Motor ให้กับ Allbase Tuya Wi-Fi Power Monitor Switch ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวสามารถคลิกไปดูที่ลิงก์ที่มุมขวาของหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับวิธีการในคลิปนี้จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนในสวิตช์นั่นก็คือ Wi-Fi Module ดังนั้นคุณผู้ชมที่ไม่มีความชำนาญไม่ควรทำตามครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายและก็เกิดความเสียหายได้ Tuya Wi-Fi Module ของเดิมเป็นรุ่น CB2S ครับเราจะเปลี่ยนไปใช้เป็น ESP-02S เนื่องจากว่าแฟลชเฟิร์มแวร์ Touch Motor ได้ง่ายกว่าแล้วก็ดูเหมือนว่า ESP-02S จะเกิดมาเพื่อการนี้นอกจากนั้นยังนำไปใช้แทน Tuya Wi-Fi Module ได้อีกหลายรุ่นครับที่มีบอดี้ตัวถังในแบบเดียวกันในส่วนของ ESP-02S Module แนะนำให้แฟลชเฟิร์มแวร์ Touch Motor ให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปใส่แทน Tuya Wi-Fi Module ของเดิมนะครับพินเอาท์ในการแฟลชประกอบด้วย VTC 3.3 โวลต์ Ground TX RX ต่อ GPIO 0 เข้ากับ Ground เพื่อเข้าแฟลชโหมดครับแฟลชเฟิร์มแวร์ด้วยโปรแกรม Touch Motizerเมื่อแฟลชเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วถอดสาย GPIO 0 ออกจากกราวด์จากนั้นทำการคอนฟิกในส่วน Touch Motor ต่อได้เลยครับ และในการคอนฟิกเพื่อให้ตัวสวิตช์ทำงานในคุณสมบัติเดิมของ Allbase Power Monitor Switch เราก็จะใช้เป็นเทมเพลต Allbase Power Monitor Switch 16 แอมป์ Relay Module จากเว็บไซต์ template.backcutter.com นะครับหลังจากที่คอนฟิกเทมเพลตเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการคอนฟิกค่าอื่นๆของแต่ละคนนะครับ username password ในส่วนของ MQTT เราก็สามารถคอนฟิกได้ตามปกติเลย ในขั้นตอนการเปลี่ยน Wi-Fi โมดูลก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละท่านนะครับ วิธีการแต่ละท่านอาจจะต่างกันไป ในการเปลี่ยนโมดูลตัวใหม่เข้าไปนะครับระยะพินเนี่ยตรงกันอยู่แล้วนะครับถ้าเราใส่ถูกด้าน ถ้าเราใส่แล้วพินไม่ตรงแสดงว่าเราใส่สลับด้านกันดูง่ายๆนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยน Wi-Fi โมดูลแทนกันเรียบร้อยนะครับ มีบางส่วนที่ต้องคอนฟิกเพิ่มนะครับ อันนี้เฉพาะในส่วนที่ผมใช้งานนะครับ ส่วนแรกก็คือ GPIO 12 ครับ ตรงนี้ผมคอนฟิกเพิ่มเติมเป็นบัตทอนนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมจะนำไปใช้ร่วมกับสวิตช์ภายนอก ในส่วนนี้ก็เลือกได้นะครับว่าจะเซตเป็นบัตทอนหรือว่าจะเซตเป็นสวิตช์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะประเภทสวิตช์ภายนอกที่จะนำมาต่อใช้งานครับอีกส่วนหนึ่งคือ GPIO 13 ครับส่วนนี้เป็นไฟ LED แสดงสถานะจะเซตหรือไม่เซตก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนฟิกที่เพิ่มเติมเข้าไปครับหลังจากคอนฟิกค่าต่างๆเรียบร้อยนะครับในส่วนต่อไปที่เราจะต้องตรวจสอบก่อนจะนำไปใช้งานจริงก็คือเรื่องของค่าที่อ่านได้นี่แหละครับเนื่องจากว่าการที่เราออนไลน์หรือว่าใช้งานครั้งแรกเนี่ย
ค่าที่อ่านได้มันอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปซึ่งเราอาจจะเทียบกับค่าเดิมที่เราใช้ Wi-Fi โมดูลของ Tuya เดิมก็ได้นะครับถ้ามีการเก็บค่าไว้หรือจะเปรียบเทียบโดยใช้มัลติมิเตอร์วัดก็ได้ง่ายๆคือวัดแรงดันนะครับของผมเองนะครับตอนที่เทสใช้งานครั้งแรกเนี่ยโวลเตจพุ่งขึ้นไป240ถึง250โวลต์ซึ่งเมื่อเราใช้มัลติมิเตอร์วัดจริงๆกับตัวสวิตช์เนี่ยนะครับจากปลั๊กเลยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ234โวลต์เท่านั้นเองดังนั้นการคาลิเบรตนะครับเราก็ใช้วิธีคาลิเบรตที่เว็บไซต์ Tasmota เขามีแนะนำไว้ก็คือไปที่หัวข้อ Power Monitoring Calibration ครับก็จะมีคำสั่ง Power Set ครับ Voltage Set Current Set เป็นคำสั่งในการ Calibrate นะครับส่วนค่าที่เราต้องการก็คือต่อจากคำสั่งได้เลยเช่น Voltage Set ค่าจริงๆที่เราใช้มิเตอร์วัดเนี่ยคือเท่าไหร่เราก็ป้อนค่านั้นลงไปได้เลยครับในส่วนของ Power ก็เหมือนกันก็อาจจะเปรียบเทียบจากค่าเดิมที่เราเก็บเอาไว้ก็ได้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบงาน DIY และพอมีเวลาว่างลองทำเล่นดูได้นะครับ Orbit Tuya Wi-Fi Power Monitor Switch ราคาอยู่ที่120กว่าบาทครับอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับร้านที่เราซื้อครับส่วน ESP-02S ราคาอยู่ที่ประมาณ60กว่าบาทอันนี้ราคาใน AliExpress นะครับร้านค้าออนไลน์ในไทยราคาจะสูงเป็นนิดนึงดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iProshop DIY ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถสนับสนุน iProshop DIY ได้โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ35บาทหรือคลิกที่ปุ่ม Super Thanks เลือกสนับสนุนได้ตามความเหมาะสมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ